สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ครับพี่น้องวันหยุดครับผม โอ้อาการบดีขึ้นครับผมเมื่อวานกับตากแดดเบิดมือแต่ก็ว่าคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้นัดกับเซียนออมครับผมออมคอนอนสิมาต่อนำว่าซั่นก็สิออก2เซียนนี่แหละครับผม2คนนี่แหละครับตอนนี้นั่นรอเซียนออมเดินทางมาอยู่ครับผมพี่น้องเซียนออมสวัสดีครับ เอาบัดนี้ครบทีมแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มีอยู่2นางนี่แหละออกลุยเลยเซียนออมตัวไหนบ้างมื้อนี้เพชรหน้าสิงห์ว่าซั่นพี่น้องเอาพูดแล้วครับพอกันอยู่ไม้พุ่นละบัดนี้มาหอดไม้แล้วครับพี่น้องโอ้พายุเข้าฝนกับสิลิ้นแล้วครับผมนี่เจ้าของเถียงนาบ่อยู่จักคนครับมีแต่งัวกับไก่โอ้เอาเดี๋ยวผมโทรหาเพิ่นก่อนครับพี่น้องตามโทรถามกันว่านี่ว่าหลายโพดนกแต่ครบอยู่สั่นแต่มาหอดยังบ่ได้ยินเสียงอยู่ครับอุ่นมาแล้วครับเจ้าของเถียงก็ได้พวกก็มาหอดหุ่นกับเส้นอ่อมไปแล้วหุ่นพี่น้องเอาผมหาต้นไทรครับเป็นว่าหลายโพดสั่นแต่ครบอยู่สั่นผมมาคือมิดตะบุวันนี้เสี้ยนออมสายซิวนะครับพี่น้องซิวเลยว่าสั่นนอนสว่างเลยครับเทียงหน้าประเทศดีอยู่ครับพี่น้องนะครับผมนกปลากับขันอยู่ข้างๆไกลๆครับเจ้าเทคโนผมกับขันโยนวันอยู่ตอนนี้ยังไม่มีนกปลาเข้าไปเทียงมันอยู่ยินแต่เสียงขันโยนอยู่ครับผมสภาพอากาศบ่ดีครับพี่น้องวันนี้นกปลาส่งบ่หาวมาได้ครับเป็นคึมบดเป็นฝนตกลิ่นครับผมเชี่ยนอมกระทือโอกาสนอนเว้นเลยบาทนี่ใส่นกขึ้นไว้แล้วเริ่มสีเบื่อเจ้าของหน้าแล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยฟังนกบูรูเรืองเลยนักมันแนวใดขับรถอีแตกเล่นอยู่บาทนี่ปุ่นเอาวนเล่นวนหัวอยู่หุ่นบาทนี่ก็เป็นวิถีชีวิตของชนบทภาคอีสานเท่านี้แหละครับพี่น้องมันนอกมันหน้าครับผมเลี้ยงงัวเฮ็ดไทยเฮ็ดหน้าครับผมพอดยามนี้ก็เกี่ยวหญ้าให้งัวครับนี่ครับวิถีชีวิตของคนครับผมพี่น้องอยู่น้ำไห้น้ำหน้าเป็นอ้ายชายที่เคารพนับถือแหละครับผมพี่น้องฮู้จักกันมาแต่ดนแล้วล่ะเพิ่นเป็นคนทางวันสังคมหมดแล้วครับมาเอาเมียอยู่ทั้งพี่ว่าซั่นก็เลยมายามเพิ่นครับคุณงัวก็ได้เห็นหญ้าก็บ่ได้ห้องอากอยู่คุณบ่ได้ยินเสียงนกแล้วครับบาดนี้มีจัดเลยเสียงเครื่องกบเบิดแล้วครับนกลงแล้วครับพี่น้องโอ้ยตกปลาบ่สู่ครับผมก็สิได้เดินทางต่อแล้วครับบ้านนี้สิได้อำลาพาจากอายไส้เพิ่นละ ไปทางหน้าแล้วครับบ้านนี้สิคอยขี่พากันขี่รถไปเรื่อยเลาะเบิ่งครับผมว่าหม้องใดเป็นก็คือว่าสิลงใส่ครับผมพี่น้องไปจากอายไส้เพิ่นละ
ไปครับพ่อขันอยู่ไม้ไหมพูดละลงพูดละมาหอดอีกไม้แล้วครับพี่น้องก็ขี่รถมาเรื่อยๆครับเขาโคกเขาป้ามาเรื่อยๆกับบ่เคยมาเกิดหรอกครับพี่น้องบนเขามาเรื่อยๆครับผมเมืองทำเลแล้วน่าจะคืออยู่ครับผมนี่ครับก็เลยพากันจอดใส่ลองเบิ่งว่าสิใส่ฟังนี้ครับเส้นออกมาสิใส่ฟังนี้กับสันพี่น้องเอาลุ้นน้ำกันครับผมเป็นยังไงมีนกปลาเข้ามาเถียงแล้วครับพี่น้องโอ้เสียงใหญ่ครับเฮ้ยดึงครับเสียงผ่านวาวสนุกพี่น้องเลยของเส้นออมค้อนพิการนี่แล้วก็พี่น้องโอ้ยหักครับหักสร้างไงหักอีกแล้วครับพงสร้างไงน่ะพอได้เลือกเลยสมแล้วโอ้ยไปเฝ้าไปใส่หอมควันนอนไม่ได้ใส่อีกแล้วครับพี่น้องสร้างพเนียดในพเนียดพังอีกแล้วครับผมเป็นไรบ้านี่ว่าอยู่ครับผมมัดแล้วก็แล้วไว้สันเรียบร้อยเลยจกเขียมเลยครับพี่น้องเอาเดี๋ยวพุ่นละครับผ้าพันไปซ้อมอยู่บ้านพุ่นละเบิ่งแล้วสิบ่คือดอกมื้อนี่สิน้อมเอาลงครับผมพี่น้องก็สิได้พาเสี้ยนออมไปซ้อมพะเนียดก่อนครับผมครับไปสังความพุ่นละมีแต่แนวอย่างยากต่อผู้เดียวก็ต่อบ่เป็นแล้วครับผมเอาจากไหนพุ่นละกลับไปซ้อมพะเนียดแล้วก่อนครับพอยังสิบออกมาลุยไหมพี่น้องซ้อมพะเนียดแล้วก็ฝนตกครับพี่น้องจะมีแต่แนวคักๆเอาสร้างพะเนียดกำลังซ้อมพะเนียดอยู่ก็ส่งสิบ่ขึ้นแหละครับพี่น้องฝนตกแล้วครับบ้านนี้พายุเข่าก็ ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละครับคลิปนี้เอาไปพอกันไหมคลิปหน้าแล้วครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมกับเส้นออมก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ